เครื่องตัดหญ้าแต่ละเครื่องเสียงถ้อยเสียจะไม่เหมือนกันนะครับของโรบินก็เป็นเอกลักษณ์ของโรบินนะครับของมาคิต้าก็เสียงไปอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ของโรบินเสียงจับจ้างมากมาดูนะครับเสียงเป็นอย่างไรขึ้นโชคเสียงจับจ้างมากนะครับโรบินนะครับเห็นไหมครับเครื่องของเขาเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับแรงดีอย่างนี้เลยนะครับขอตัวทำงานก่อนนะครับอย่างนี้เลยครับ